เราส้มคนสวยแหวพูดกันนะว่าอันนี้น้ำตกเขาชะโงนะคะเนี่ยแล้วตอนนี้เราก็มาถึงเขาช่องลมแล้วนะคะตอนนี้แม่จ้าแม่ป้าไป30เราจะไปพร้อมกันไหมไปได้ใช่ไหม